ถึงมิวอย่าเพิ่งตามไปดูที่บ้านตอนนี้นะคะบ้านกำลังรีโนเวทอยู่ยังไม่เสร็จเกือบเสร็จแล้วเป็นสัก 80% แล้วมั้งช่วงนี้ฝุ่นเยอะค่ะน้องมิวของเจ๊เนี่ยเขาแบบแพ้ไงภูมิแพ้ไอจามแพ้ฝุ่นเพราะฉะนั้นช่วงนี้น้องมิวเนี่ยเขาก็ต้องลาเหตุไปอยู่ที่คอนโดก่อนไปอยู่กับเจ๊นี่แหละไม่ใช่อยู่ที่คอนโดเดี๋ยวพอบ้านสร้างเสร็จเมื่อไหร่ก็คงจะกลับมาแล้วจะบอกว่าต่อให้ไปอยู่ที่คอนโดก็จะมีวัตถุมงคลด้วยคือเรียกว่าก่อนจะออกจากบ้านนี่นะคะจะใช้เวลานานนิดนึงต้องบูชาก่อนให้ครบค่ะแบบนั้นเลยนะจ๊ะมา I know they don't wanna see me ball. Baby, I can hear that money call.